오늘은요. วันนี้พิเศษนิดนึงครับ 오늘 걸쳐서 우리 신학교 강의가 있었는데요. วันนี้กับเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยมีการเรียนศาสนศาสตร์นะครับ 윤성만 목사님과 함께 오셔서 우리 강의도 해주시고 오늘 수요예 메시지를 주실 박성순 목사님 ขอเชิญอาจารย์ 앞으로 พัก 모시도록 สงสูนะครับ 하겠습니다. ที่เป็นผู้ให้บรรยายแก่เราในวันนี้ และให้เมสเสจแก่เราในวันนี้ 감사합니다. ขอบคุณครับ 수원 우리 교회 박성순 담임 목사입니다. ศิษย์พิบาลประจำคริสตจักรของเรานะครับ 우리 함께 오늘 본문 말씀 한번 함께 합독하도록 하겠습니다.พระวจนะ 시편 100편 1절에서 5절 หลัก 말씀입니다. ของเราด้วยกันนะครับในพระธรรมสดุดีบทที่100ข้อ1ถึง5ครับ 온 땅에 여호와께 แผ่นดินโลก 주로 ทั้งสิ้นเอ๋ยจงโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระยาเวห์จงปฏิบัติพระยาเวห์ด้วยความยินดี 그 앞에 จงเข้ามาอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ด้วยการร้องเพลง 하나님이신 줄을 จงรู้เถิดพระยาเวห์ทรงเป็นพระ 알지어다. เจ้า 그는 우리를 คือพระองค์เองทรงสร้าง 지으시오. เราทั้งหลาย 우리는 그의 และเราก็ 것이니 เป็นของพระองค์ 그의 백성이요 เราเป็นประชากรของพระองค์ 기르는 เป็น 양이로다. แกะเป็น 감사함으로 ทุ่งหญ้าของพระองค์ 그문에 จงเข้าไป 찬송함으로 จงเข้าประตูของพระองค์ไปด้วยการ 들어가서 ขอบพระคุณ 그에게 และเข้า 감사하며 บริเว 그의 ณพระนิเวศของพระองค์ 이름을 ด้วยการสรรเสริญ 여호와는 จงขอบพระคุณพระองค์ 선하시니 จงถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์ เพราะพระยาเวห์ประเสริฐความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจและความซื่อสัตย์ของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์อาเมน 아멘. อาเมน 내가 섬기는 교회를 여러분 어떻게 하면 좋을까요? ทุกท่านครับคริสตจักรที่เรารับใช้อยู่ควรทำยังไงดีครับ 교회를 섬기는데 어떻게 해야 되는지 제가 말씀드리지 않아도 여러분들은 다 아실 줄로 อาจาร 믿습니다. ย์เชื่อนะครับว่าถึงแม้ว่าอาจารย์จะไม่อธิบายว่าการรับใช้คริสตจักรเป็นยังไงทุกท่านก็ทราบกันอยู่แล้ว 제가 오래전에 읽었던 책 이야기를 좀 하나 하도록 อาจารย์ 하겠습니다. ขอพูดถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่อาจารย์เคยอ่านเมื่อนานมาแล้วครับ 책 제목은 6일 약국으로 갑시다. หัวข้อนะครับให้เราไปสู่ร้านขายยาวันที่ 감 잡았죠? 6 พอนึกออกไหมฮะ 이 책을 저자가 어떤 사람일까요? คนเขียนเล่มเนี้ยเขาเป็นคนแบบไหน 6일 약국으로 갑시다. 이 약 누가 제가 벌써 답을 다 말했네. อาจารย์พูดไปแล้ว 6 วันไปร้านขายยากันเถอะ 어느 약사가 약국을 개원을 했습니다. มีคนที่เป็นคนขายยานะครับที่เป็นเภสัชเนี่ยเขาได้ไปเปิดร้าน 넉넉한 그런 형편이 어려운 가운데 오픈을 한 거예요. เขาเปิดร้านโดยที่อยู่ท่ามกลางความยากลำบาก 가게를 얻고 리모델링을 했습니다. เขาก็ได้เช่าพื้นที่แล้วก็รีโมเดลที่นั่น 진열장에 약을 넣어놔야 되잖아요. แล้วที่แผงเนี่ยก็ต้องเอายามาใส่ไว้ถูกไหม 근데 ครับ 돈이 부족하니까 나와 약을 다 약장에 채울 수가 없는 거예요. เงินไม่พอก็เลยไม่สามารถที่จะเอายาไปวางให้มันเต็มแผงได้ 그럼 어떻게 쓸까요? แล้วคิดว่าเขาทำยังไงครับ 퀴즈. อันนี้คือคำถาม คิดว่าเขาทำยังไง 예? 아세요? พอรู้ไหมฮะ 뭘로 채웠을 것 같아요? คิดว่าเขาเอาอะไรมาเติม เอาอะไรมาทำให้มันเต็มแผง เอ๊ะ พินปักเสีย 오케이. 빈 깍으로 다 채우는 겁니다. เขาก็เอากล่องเปล่า ก็อัพ นะค จุ รั ด บ มาจ้ะ มาวาง แล้ววางไว้แค่หน้าสุดด้วย 다른 손님이 와서 보면 약이 많이 있구나. เพราะว่าเวลาลูกค้าเข้ามาเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าอ๋อยาเยอะ 얼마나 힘들겠어요. แล้วคิดว่าลำบากขนาดไหนครับ 그래서 이분이 기도하는 가운데 ท่านนี้ก็เลยอธิษฐาน 아하 우리 약국을 좀 알려야 되겠다. เขาเลยรู้สึกว่าอ๋อเขาจำเป็นที่จะต้องโปรโมทร้านขายยา 사람들에게. ให้คนอื่นรู้ 그래서 일부러 이 약사는 약국으로 출근할 때 택시를 탑니다. และนั่นจะเป็นเหตุผลที่ทุกครั้งที่เขาไปร้านขายยาของเขานะครับทุกครั้งที่เขาไปทำงานเนี่ยเขาจะนั่งแท็กซี่ไป 그럼 목적지를 말해야 되잖아요. งั้นเขาก็ต้องพูดว่าที่เขาจะไปคือที่ไหนถูกไหมครับ 여러분은 뭐라고 얘기합니까? เวลาเราไปขึ้นแท็กซี่เนี่ยเราพูดกับเขาว่าอะไร 여기서 답이 다 나왔죠 이제. ในนี้เริ่มมีคำตอบครบแล้ว 택시 기사에게 뭐라고 뭐- 할까요? บอกกับแท็กซี่ว่าอะไร 어디로 갑시다? บอกว่าไปที่ไหน 맞아요. 6일 약국으로 갑시다. ไปร้านขายยายุกอิลครับ 근데 택시 기사가 알아요 몰라요? แล้วคิดว่าเขารู้ไหม 몰라요. เขาไม่รู้ครับ แท็กซี่ไม่รู้ 그런데도 이 약사는
매번 택시 탈 때마다 6일 약국으로 갑시다. แต่ทุกครั้งที่เขาขึ้นแท็กซี่เขาก็จะพูดร้านชื่อร้านของเขาแบบนี้ทุกวัน 소문이 났을까요? 안 แล้วคิด 났을까요? ว่ามันจะดังไหมครับมันจะดังขึ้นไหม 안 나요? หรือว่าไม่ดังขึ้น 그래서 오늘 우리도 우리 교회를 งั้น 내가 เราก็ 섬기는 เหมือนกัน 교회를 คริดจักรที่เราอยู่ 어느 교회 다니는가요? 물어본다면 คุณอยู่คริดจักรอะไร ถ้ามีคนถาม 뭐라고 얘기해야 돼? เราจะบอกว่าเราอยู่คริดจักรอะไร 예전에 어떤 사람이 물었어요. 어느 교회 다닙니까? 그러니까 มีคนคนหนึ่งถามครับว่า คุณอยู่คริดจักรไหน 우리 한국말로 저기요. แล้วก็พูดเป็นภาษาเกาหลีนะครับว่าที่นู่นคริดจักรที่นู่น 그거 알아요, 몰라요? แล้วเขาจะรู้ไหมว่าอยู่ไหน 그래서 제가 물었어요. อาจารย์ก็เลยถาม 아니 왜 교회 이름을 말해주지 못하냐? ทำไมคุณไม่พูดชื่อคริดจักรของคุณ 그런데 그분이 하는 말 และคำพูดที่เขาพูดตอบกลับมาครับ 너무 작은 교회라. มันเป็นโบสถ์เล็กเกิน 우리 교회는 지하 교회라. คริดจักรเราเนี่ยมันอยู่ใต้ดิน 여러분 그런 이제 여러분이 섬기는 이 교회가 이 방콕에서 제일로 큰 교회인 줄로 ทุก 믿습니다. ท่านครับขอให้เราเชื่อครับว่าคริดจักรที่เรารับใช้อยู่เป็นคริดจักรที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ 할렐루야. 할렐루야. 제 부흥사라고는 또 할 수 있어요. สามารถพูดได้ว่ามาจัดงานฟื้นฟูก็ได้ จริง ๆ ไม่ได้มาจัดงานฟื้นฟูนะครับ 예, 그래서 저는 이 책을 읽어보면서 참 많은 생각을 ห 해봤습니다. ลังจากที่อาจารย์อ่านหนังสือเล่มนี้อาจารย์ก็คิดหลายอย่างครับ 비록 다른 사람이 자기 이 6일 약국을 모르지만 ถึงแม้ว่าคนอื่นจะไม่รู้จักร้านขายยาของเขา 만나는 사람에게 แต่ทุกคนที่เขาเจอ 6일 약국이 어디 있습니다. เขาก็บอกว่าอ๋อร้านขายยาของผมเนี่ยอยู่ที่ไหน 오늘 여러분도 งั้นเราก็เช่นกัน 내가 섬기는 이 교회를 คิดจากที่เรารับ 다른 ใช้อยู่ 사람들에게 ก็ต้องบอกคนอื่นครับ 몇 번지 어디에 있습니다라고 정확하게 말할 บอ 수 ก 있어야 อ 돼요. ย่างชัดเจนว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ 어떤 사람처럼 저기요 하면 안 ไม่เอาแบ 된다. บคนนั้นนะครับที่บอกว่าอยู่ตรงนู้นแหละครับ 그럼 되겠어요? เป็นแบบนั้นได้ไหม 예화를 또 너무 많이 하면 또 시간이 많이 ถ้ายก 가니까 ตัวอย่างเยอะไปเดี๋ยวก็กินเว 이야기하고요. ลาเกินนะครับเดี๋ยวเข้า 지금 เนื้อ 교회가 어디 있는지 여러분들이 알 때 하나님께서도 우리 교회를 알아주실 줄로 ขอให้เรา 믿습니다. เชื่อครับว่าเมื่อเราพูดถึงคริสตจักรของเราอย่างความมั่นอกมั่นใจ พระเจ้าก็จะทรงยกเราขึ้น 오늘 제목은 หัวข้อวันนี้ครับ 하나님께 예배하는 자의 자세입니다. ท่าทีของผู้นมัสการพระเจ้าครับ 사실 제가 여러분에게 말씀드리지 않아도 이건 너무나도 잘 알아요. จริง ๆ มันคือเรื่องที่อาจารย์ไม่เทศทุกท่านก็รู้ดีมากอยู่แล้ว 어떻게 예배해야 되는지. เราต้องนมัสการพระเจ้าอย่างไร 근데 오늘 저는 시편 100편 1절 5절 말씀을 가지고 함께 은혜를 나누려고 합니다. แต่วันนี้อาจารย์จะเอาสดุดีบทที่100มาแบ่งปันพระคุณของพระเจ้าร่วมกันครับ 시편 기자는 기쁨으로 하나님을 섬기며 찬양하라고 하였습니다. ผู้เขียนสดุดีในวันนี้นะครับได้กล่าวไว้ว่าให้เรารับใช้พระเจ้าโดยความยินดีและสรรเสริญ 어떻게 하라고요? ให้ทำยังไงนะครับ 기쁨으로 하나님을 목도 어떻게 하자고요? ด้วยความยินดีทำอะไร 섬기며 ปฏิบัติพระเจ้า 찬양하라. และสรรเสริญพระองค์ 왜 그렇게 해야 됩니까? ทำไมครับ 하나님은 우리를 지으신 아버지십니다. เพราะพระเจ้าทรงเป็นพระบิดาผู้ทรงสร้างเรา 우리는 하나님의 그분의 백성입니다. และเราเป็นประชากรของพระองค์ 우리는 하나님의 그분의 양입니다. และเราเป็นแกะของพระองค์ 그렇기 때문에 하나님의 인자하심이 영원하고 그분의 성실하심을 대대에 이를 것이라고 고백해야 될 เพ 줄로 ราะฉะนั้น 믿습니다. ขอให้เราเชื่อครับว่าเราต้องสารภาพว่าความรักมั่นคงของพระองค์เป็นนิจและความสัตย์ซื่อของพระองค์จะดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ 예배의 축복은 인생의 성공이다. ทุกท่านครับพระพรแห่งการนมัสการคือการสำเร็จในชีวิต 뭐라고요? จริงไหมฮะพูดว่าอะไรนะครับ 예배의 성공은 인생의 성공이다. การประสบความสำเร็จในการนมัสการคือการประสบความสำเร็จในชีวิต 예배의 성공은 만사가 형통이다. การนมัสการที่ประสบความสำเร็จจะราบลื่นทุกประการ 믿으십니까? เชื่อไหมครับ 저는 그의 산 증인입니다. อาจารย์เป็นพยานที่มีชีวิตอยู่ในเรื่องนี้ 사실 저는 하나님을 늦게 만났어요. จริงๆอาจารย์เป็นคนที่ได้พบกับพระเจ้าช้านะครับ 결혼하면서 교회를 다니기 시작했어요. เริ่มไปคริสตจักรหลังจากที่แต่งงานแล้ว 이게 어떤 사람 만난 거예요? งั้นเจอคนแบบไหนครับแสดงว่าอาจารย์มีภรรยาแบบไหน 교회 다니는 아가씨를 만나. เจอกับสาวที่อยู่ในโบสถ์ 조건이 있었습니다. มีเงื่อนไขอยู่ครับ
당신 교회 다닐 거 하나님 믿을 거냐 안 믿을 거냐. ว่าภรรยาบอกว่าคุณจะเชื่อพระเจ้าไหม 제가 뭐라고 และ 이야기했을까요? คิดว่าอาจารย์ตอบกลับไปว่าอะไรครับ 나 다니겠다. โอเค เดี๋ยวผมไปด้วย 하나님 믿겠다. ไปจะไปเชื่อพระเจ้า 하나님 믿으면 복 받는다면서. ไหนบอกว่าเชื่อพระเจ้าแล้วได้รับพรไหม 그럼 내가 하나님 믿으면 될까 งั้น 아니냐. ฉันแค่เชื่อพระเจ้าก็พอเนี่ย 그래서 만나게 된 거예요. ก็เลยได้คบกัน 같은 회사 커플입니다. เป็นคู่ในบริษัทเดียวกันนะครับ 그래서 어떻든 이제 사귀게 됐어요. แล้วก็ได้คบหากัน 내가 지금 오늘 이 자리에 서서 여러분에게 말씀을 전할 수 있는 것은 어떻게 보면 그 사람을 만났기 때문에 내가 오늘 여기에 있는 ถ้า 겁니다. พูดตรงๆนะครับการที่อาจารย์มายืนเทศนาต่อหน้าทุกท่านได้ ก็เพราะว่าได้เจอกับภรรยาแบบ 제가 นี้ 오늘 여러분에게 왜 제 얘기를 하느냐. ทำไมอาจารย์ถึงเอาเรื่องตัวเองมาพูด 여러분이 정말로 기도하라고 하는 그런 의미로서 제가 말씀드리는 거예요. เป็นความหมายว่าให้ทุกท่านอธิษฐานจริง 우리 집사람은 저희 아내는 사모님은 ๆ ภรรยาอาจารย์นะครับ 어릴 때부터 신앙생활을 잘했어요. เป็นคนที่ดำเนินชีวิตในความเชื่อได้ดีตั้งแต่เด็ก 어른들 따라다니면서 어릴 때지만 주일학교 때부터 기도하기 คือ 시작했습니다. เป็นคนที่เริ่มอธิษฐานตั้งแต่ชั้นประถมครับ 17살 때부터는 매년 1월 1일부터 3일까지 금식했습니다. แล้วตั้งแต่อายุ 17 เป็นต้นไปทุกปีใหม่ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 3เขาอดอาหารครับ 퀴즈. 뭘 위해서 기도했을까요? คิดว่าอธิษฐานเพื่ออะไร อันนี้คือคำถาม คิดว่าภรรยาอาจารย์ 이 อธิษฐาน 정도는 เพื่อ 답이 เรื่องอะไร 나와야 되는데. จริง ๆ น่าจะต้องมีคำตอบแล้วโชนนดัมเพียง 그렇죠. สามี 그것도 배우자로 위해서. แล้วอธิษฐานเผื่อคู่พระพร 제가 산 증인입니다. อาจารย์เป็นพยานที่มีชีวิตอยู่นะครับ 그러면 저희 집사람은 그 담임 목사님으로부터 상당히 사랑받았을까요? 아니면 어떻을까요? งั้นทุกท่านคิดว่าภรรยาอาจารย์เนี่ยได้รับความรักจากศิษย์พิบาลประจำคริสตจักรหรือไม่ 딸처럼 키웠어요. เลี้ยงดูเหมือนลูกสาวเลยครับ 얼마나 뭐 하여튼 이렇게 진짜 어떨 때는 미안할 정도로 딸보다 더 이렇게 보살펴 주니까. คือดูแลมากกว่าลูกสาวตัวเองอีก 그럼 그 목사님은 어떤 사람에게 결혼하기를 แล้ว 원했을까요? ศิษย์พิบาลท่านนั้นเขาอยากจะให้แต่งงานกับคนแบบไหน 네? 어떤 사람? ชินจะ 불신자? ผู้เชื่อ หรือผู้ไม่เชื่อ 그 목사님의 마음은 장로님 아들이나 ใจของศิษย์พิบาลประจำท่านนี้นะครับ คือ 앞으로 목회할 전도사님이나 อย่างน้อยต้องเป็นลูกผู้ปกครอง หรือไม่ก็เป็นผู้ช่วยศิษย์พิบาลที่จะเป็นผู้อภิบาลในอนาคต 이런 사람을 자꾸 소개해 주는 ก็ 겁니다. แนะนำคนแบบ 만나라고. นี้ให้กับภรรยาว่า มัน ภรรยาอาจารย์ว่า มัน ไปเจอแบบนี้ไปพบนะ 그런데 แต่ว่า 저를 만나고 나서 고백이 พอมาเจออาจารย์แล้วก็มาสารภาพให้ฟังว่า 한 번도 만나본 적이 없대요. ไม่เคยเจอเลย ไม่เคยไปพบคนเหล่านั้นเลย 그래서 왜 그랬냐 제가 물었어요. แล้วอาจารย์ก็ถามว่าทำไม 장로님 아들, ลูกผู้ปกครองก็มี 전도사님 ผู้ช่วยศิษย์พิบาลก็มี 얼마나 좋으냐. แล้วคนดีๆมีตั้งเยอะ 믿음이 ความเชื่อเขาดีขนาดไหน 그런데 왜 안 แต่ทำไม 만났느냐. ไม่ไปคบกับเขา 기도해도 하나님이 그런 편안한 마음을 주지 않았다고 합니다. ภรรยาตอบกลับมาว่าก็อธิษฐานกับพระเจ้าแล้ว แต่พระเจ้าไม่ให้สันติสุขก็เลยไม่คบ 근데 나는 어떤 사람이라고요? และอาจารย์เป็นคนแบบไหนนะฮะ 불신자, ผู้ไม่เชื่อ 이방인, เป็นคนต่างชาติ 교회 한 번도 안 간 사람. เป็นคนที่ไม่เคยไปคริสตจักรเลยแม้แต่ครั้งเดียว 교회 가본 적이 없어요. ไม่เคยไปคริสตจักรนะครับ 제가 자라는 시골에는 교회가 없어. เพราะว่าบ้านนอกที่อาจารย์เคยอยู่เนี่ยไม่มีโบสถ์ไม่มีเวลาไปคริสต 누가 จักรด้วย 나한테 전도하는 사람도 없어. แล้วก็ไม่มีใครมาประกาศกับอาจารย์ด้วย 교회를 อาจารย์ก็เลย 안 ไม่เคย 믿었던 ไป 분이. คริสตจักร 근데 고백이 하나 있어요. 중요한 거. แต่ว่ามีคำสารภาพหนึ่งสำคัญมาก 누구 앞에? ต่อหน้า 누구 ใคร 앞에 해야 돼요? ต่อหน้าใครครับ 하나님 앞에. ต่อหน้าพระเจ้า 결혼하려면 인사하러 가잖아요. ถ้าเวลาจะแต่งงานเนี่ยก็จะไปหาพ่อแม่ฝ่าย 우리 ตรงข้าม 집사람이 ถูกไหม 이제 ครับ 저희 아버님한테 가서 인사해야 되잖아요. แล้วภรรยาเนี่ย 우리 ก็ต้องมา 결혼하니까. สวัสดีพ่อแม่ของอาจารย์ 저는 안 믿는 어떤 집이에요? อาจารย์เป็นบ้านแบบไหนฮะ 완전 불신자. บ้านผู้ไม่เชื่อแบบ 100% 제가 큰 아들. อาจารย์เป็นคนโตด้วย 아버지가 뭐라고 이야기하겠어요? แล้วคิดว่าคุณพ่อจะพูดว่าอะไรครับ 허락할까요, 안 할까요? คิดว่าจะอนุญาตไหม
그런데 허락을 합니다. แต่ว่าอนุญาตเฉยเลยครับ 이유 เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับ 허락한 이유 เหตุผลที่อนุญาต 아들 장가 보내야 เพราะ 되니까. ว่าต้องให้ลูกแต่งงาน 이해가십니까? พอเข้าใจไหมค 그게 รับ 부모의 마음이에요. นั่นคือใจของพ่อแม่ครับ 그런데 중요한 건 뭐냐? แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยคือ 제 อะไร 집사람이 ภรรยาอาจารย์ 아버지한테 확답을 합니다. ไปพูดตอบกับคุณพ่อแบบนี้ 나는 하나님 믿는 사람으로서 ว่าเพราะหนูเป็นคนที่เชื่อในพระเจ้า 교회에 다니고 예배를 해야 됩니다. ต้องไปคริสตจักรและต้องนมัสการ 만약에 ถ้า 나를 교회 다니지 말라고 하거나 คุณพ่อบอกให้ 예배 ไม่ไป 드리지 คริสตจัก 말라 ร 한다면 แล้วมาขัด 저는 ไม่ให้ไปนมัสการ 없는 걸로 하겠습니다. ผมหนูจะเข้าใจว่านี่ไม่ใช่ 지금 การแต่ง 누구한테 งาน 얘기하는 ต่อไป 거예요 지금? อันนี้พูดกับใครครับ 우리 아버지한테. พูดกับพ่ออาจารย์นะครับ 이건 대단한 이야기입니다. อันนี้เป็นเรื่องที่สุดยอดมากนะครับ 제가 오늘 이 말씀 드리는 이유는 뭐냐면 เหตุผลที่อาจารย์พูดเรื่องนี้ 하나님 앞에 시인을 하는 겁니다. คือมันคือคำสารภาพต่อหน้าพระเจ้าครับ 그리고 우리 아버지가 뭐라고 이야기했을까요? แล้วคิดว่าคุณพ่ออาจารย์จะตอบว่าอะไร 며느리 될 사람한테 คนที่เป็นลูกสะใภ้เนี่ยจะเป็นลูกสะใภ้เนี่ยมาพูดแบบนี้ 노 했을까요? 아니면 교회 다녀라 그렇게 คิดว่าจะบอก 했을까요? ว่า no หรือว่าจะบอกว่าเอาไปไป เอ๊ะ คิดว่าตอบว่าอะไร 뭐라고 했을 것 같아요? คิดว่าตอบว่าอะไรครับ 아들 장가 보내야 하는데 เพราะว่าต้องส่งลูกไปแต่งงาน 오케이. ก็เลยโอเค 너는 교회 다녀. โอเคไปโบสถ์ได้เลย 제사 지내지 마. งั้นการถวาย 이렇게 ไหว้ 했어. ไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษไม่ต้องเข้าร่วม 그런데 문제는 แต่ปัญหา 이때부터 시작되는 겁니다. มันเริ่มตั้งแต่ตรงนี้แหละครับ 우리 아버지가 잠을 못 자는 거예요. คุณพ่ออาจารย์เนี่ยนอนไม่หลับ 왜요? เพราะอะไร 그나들이 제사 안 지낸다는데. เพราะว่าพระลูกสะใภ้ที่จะเข้ามาบอกว่าจะไม่ไหว้ 이 ไม่ไหว้บรรพบุรุษ 제사를 안 지내겠다는데 บอกว่าจะไม่ทำพิธีกรรมใด ๆ ในบ้าน 조용히 저를 부릅니다. แล้วเรียกอาจารย์ครับ คุณพ่อก็เลยเรียกอาจารย์ 야 누구도 교회 다닌다고 결혼했고 하고 나서 교회 안 다니고 누구도 결혼하고 교회 다닌다고 하고 안 다니고 บางคนเนี่ยบอกว่าจะไปโบสถ์แต่งงานไปก็ไม่ไป 그게 적어도 뭐라고 하는 얘기예요 지금. งั้นกำลังจะบอกอาจารย์ว่าอะไร บอกว่าไม่ต้องไปนะโบสถ์อะ 장가만 가고 캣 땡간 거 결혼만 봐. 하고 แต่งงานเสร็จ 교회는 โบสถ์ไม่ต้องไป 이제 이때부터 전쟁이 และ 시작됩니다. ตั้งแต่ตอนนั้นแหละครับที่สงครามมันเริ่ม 어떤 ขึ้น 전쟁? สงครามแบบไหน 영적 전쟁이 สงคราม 시작. ฝ่ายวิญญาณได้เริ่มต้นขึ้น 여러분 ทุกท่านครับ 그만큼 쉬운 건 아니에요. มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ 저는 우리 집사람한테 물었습니다. อาจารย์ถามภรรยาอาจารย์แบบนี้ว่า 당신이 군- 그렇게 힘든 그런 것을 알면서 어떻게 나하고 결혼했느냐? ทั้งที่คุณรู้ว่ามันจะยากลำบากแบบนี้แต่ทำไมคุณถึงแต่งงานกับผม 그랬더니 하는 말이 รู้ไหมครับว่าภรรยาตอบมาว่าอะไร 분명히 자기는 응답을 받았다고 합니다. ภรรยาตอบว่าก็ฉันได้รับคำตอบแล้ว 어떤 걸? คำตอบเรื่องอะไร 어떤 응답을? คำตอบแบบไหน 당신이 예수 잘 믿고 우리 집사람은 저 목회자는 걸 별로 좋아하지 않고 장로님 되는 걸로 굉장히 그걸 생각을 많이 기도를 แล้ว 했어요. ภรรยาเนี่ยก็อธิษฐานเผื่อ แล้วก็เชื่อว่าอาจารย์จะเป็นผู้ปกครองที่มีความเชื่อที่ดี แล้วก็ไม่ได้อยากจะให้เป็นสบนะครับ 그래서 여러분 우리 집사람이 몇 살 때부터 금식 기도했다고요? แล้วภรรยาอาจารย์อดอาหารตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะครับ 17살 때. 17 그러니까 여러분 기도는 반드시 뭐한다? ทุกท่านครับคำอธิษฐาน 응답이 되어진다. จะได้รับคำตอบแน่นอน 할렐루야. 야 그만 끝낼까요? จบเพียงเท่านี้ดีไหม 그래서 제가 오늘 이 자리에 서서 여러분에게 이렇게 말씀을 전할 수 있고 예배할 수 있는 것은 하나님 은혜고요. เพราะฉะนั้นการที่อาจารย์มายืนเทศนาและนมัสการร่วมกับเราได้เนี่ยคือพระคุณ 하나님이 하시는 방법은 วิธีการที่พระเจ้าใช้ 우리 생각하고 전혀 다릅니다. ตรงแทบจะไม่เหมือนกับที่เราคิดไว้เลยครับ 오전 메시지에 제가 말씀드렸죠. ในช่วงเช้าอาจารย์ก็ได้เทศนาไป 오직 뭘로만이 된다? ว่าต้องไปสู่อะไรเท่านั้น 오직 성령으로만이 된다. พระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่เป็นไปได้ 그겁니다. 내가 똑똑하고 잘나서가 아니에요. มันไม่ใช่เพราะว่าเราฉลาด 하나님의 은혜로만이 되는 줄로 แต่ 믿습니다. ขอให้เราเชื่อครับว่าเป็นไปได้โดยพระคุณของพระเจ้าเท่านั้น 오늘 여기에 적혀 있는 메시지는 여러분들에게 다 나눠졌으니까 보시면 다 아는 내용이기 때문에 이건 간단하게 하고 제 이야기 또 하나만 더 하겠습니다. ก็เมสเซจที่มีอยู่แล้วมีในสคริปต์นะครับ เมสเซจคือ เดี๋ยว
เดี๋ยวอาจารย์ส่งให้นะครับทุกท่านกลับไปอ่านเอา แต่ว่า 한 시간에 끝날 ขอ 링가 พูดเรื่องตัวเองอยู่นิดนึงเพราะว่าต้องจบภายใน1 ชั่วโมง 제가 처음부터 신앙생활 잘했을까요? ทุกท่านคิดว่าดำเนินชีวิตในความเชื่อของอาจารย์ดีตั้งแต่แรกไหมครับ 잘했을 것 같아요. คิดว่าดีตั้งแต่แรกไหม 그래 맞아요. ถูกครับไม่ดี 안 맞아 마음이. คือมันไม่ตรงสักอย่าง 노는 게 좋아. คืออยากเที่ยวมากกว่า 잘 놀게 생겼잖아. เพราะว่าดูหน้าอาจารย์ก็รู้แล้วว่าน่าจะเที่ยวได้ เอ๊ะ สุดโต่งเหมือนกัน 회사에 아가씨들도 많지. แล้วก็ที่บริษัทก็มีสาวๆต้องเย 놀러 อะ 가면 재밌잖아. ไปเที่ยวก็สนุก 예? ถูกไหม 놀러 가면 재밌잖아요. ไปเที่ยวก็สนุก 아가씨들하고 막 노는데 เที่ยวกับสาว 뭐야? 응? 결혼을 했어도 했던 아가씨들 많잖아요. 여자. แต่งงานไปแล้วก็จริง 회사들이 แต่ว่าอยู่กับสาวเยอะ 아가씨들이 많았어요. 근데 어느 날 แต่ว่าวันหนึ่ง 깨닫게 됐습니다. อาจารย์ได้ตระหนักครับ 진짜 하나님 살아계시구나. ว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่ 그래서 제가 마음을 고쳐먹고 อาจารย์ก็เลยเปลี่ยนใจ 지금부터 담임 목사님의 말에 무조건 순종해야 되겠다. แล้วก็ตัดสินใจว่าตั้งแต่ตอนนี้ถ้าศิษย์พิบาลประจำคริสตจักรพูดอะไรเราจะตามนั้นทั้งหมด 그래서 그렇게 기도를 하나님께 합니다. แล้วก็เลยอธิษฐานแบบนี้กับพระเจ้าครับ 하나님, พระเจ้า 내가 하나님을 제일로 사랑하고 ผมรักพระเจ้าที่สุด 내가 교회에서 정말로 사랑받는 그런 믿음의 사람이 되게 도와주세요. และขอพระองค์ทรงช่วยให้ลูกเนี่ยรักพระองค์มากที่สุด และเป็นคนที่ได้รับความรักจากคริสตจักร 근데 제가 결혼하고 벌써 신앙생활을 했기 때문에 교회를 사실 잘 모르잖아요. แต่ว่าเนื่องจากว่าอาจารย์ใช้ดำเนินชีวิตในความเชื่อหลังจากที่แต่งงานแล้วก็เลยไม่ค่อยรู้จักคริสตจักรครับ 근데 한 번은 แล้วมีวันหนึ่ง 목사님이 하시는 말씀이 교회를 많이 나오는 사람이 그래도 믿음이 좋다. ศิษย์พิบาลพูดแบบนี้ครับว่าคนมาคริสตจักรบ่อยๆเนี่ยความเชื่อดี 어떤 사람이 믿음 คน 좋다고요? แบบไหนความเชื่อดีนะครับ 교회를 많이 나오는 คนที่ 출석하는 มา 사람. คริสตจักรบ่อย 주일만 나오면 1년에 몇 번? ๆ ถ้ามาแค่วันอาทิตย์ปีหนึ่งจะมากี่ครั้ง 52 ครั้ง 거기다 또 수요일날 금요일날 나오면 และถ้าบวกวันพุธกับวันศุกร์ไปด้วย 거기에 새벽기도 나오면 แล้วในนั้นมีอธิษฐานเช้าตรู่อีก 그러면서 저는 깨달았어요. 아 그래. 내가 진짜 한번 그렇게 해야 되겠다. อาจารย์ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคลองทำดู 그래서 저는 어떻게 했느냐? แล้วอาจารย์ทำยังไง 제가 회사 다닐 때 회사 10년 생활했습니다. อาจารย์ใช้ชีวิตใน 10년 บริษัท 했어요. 11 ปีนะครับ 회사 출근할 때 교회를 들려서 출근하고 คือเวลาไปทำงานแวะคริสตจักรก่อนแล้วค่อยไปทำงาน 퇴근하면서 교회 들려서 집으로 가고 แล้วเวลาเลิกงานก็แวะคริสตจักรก่อนแล้วค่อยกลับบ้าน 기왕이 사는 거 ไหนๆก็ใช้ชีวิตแล้ว 집을 어디에 얻느냐? งั้นหาบ้านอยู่ใกล้ที่ไหนดี 어디에 얻을 것 같아? คิดว่าอยู่ใกล้อะไรครับ 예? 그렇죠. 교회에 가장 가까운 ถูกครับหาบ้านที่อยู่ใกล้คริสตจักรที่สุด 그래서 어떻게 6개월에 한 번씩 이사 간 때도 있습니다. แล้วบางครั้งอาจารย์เคยย้ายบ้านทุกๆ 6 เดือนนะครับ 아주 이삿짐 싸는 거 아주 도사가 됐어요. คืออาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญในการแพ็คของมาก ย้ายบ้านบ่อย 여러분 한번 생각해 보세요. ทุกท่านลองคิดดูนะครับ 회사 다니면서 ทำงานบริษัท 새벽기도 가고 아니, 다 하는 게 샤워 쉬워요, 또. 어려워요. คิดว่าง่ายไหมครับ 그것도 3교대. แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้น ผัดกัน 3 เวลา 있나요? 24시간을 세 팀으로 나누는 거예요. คือเอา 24 ชั่วโมงเนี่ยหาร 3 แบ่งเป็น 3 ช่วง 새벽 오전 반, 오후 반, 야간 반. ก็จะมีช่วงเช้าตู่ช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงมืด 그래서 8시간씩 3판은 24, ก็ 8 ชั่วโมง 3교대로 돌아가는 거예요. ก็จะหมุนกันอยู่แบบนี้3ช่วง 그럼 생각해 보세요. งั้นลองคิดดูครับ 몇 시에 출근해야 되냐 회사 6시까지. อาจารย์ต้องไปทำงานบริษัทกี่โมง6 โมง 그러면 내가 통원버스를 5시 25분에 타야 돼요. งั้นอาจารย์ก็ต้องขึ้นรถเมล์ตอน5 โมง 20 6시에 5 교대, 20 6시에 교대니까. เพราะว่าตอน6 โมงต้องเปลี่ยนกะ 그러면 그 당시 새벽 기도는 몇 시냐? งั้นตอนนั้นการอธิษฐาน 5 เช้าตู่คือกี่โมงตี 그럼 예배가 다 드려져요, 못 드려져요? 5งั้นนมัสการได้ครบไหม 저는 그냥 교회 가서 이거 뭐야 시작할 때 또 딱 하는 거예요. หมาย 왜? ความว่าอาจารย์ไปนั่งคริสตจักรในคริสตจักรอีก เทศกาล อยู่อีกแป๊บหนึ่งคือไปแล้ว เพราะว่าอะไรเดี๋ยวตกรถ 처음부터 기도가 많이 되겠어요, 안 แล้วคิด 되겠어요? ว่าอธิษฐานได้ไหมครับ 한 1분만 할 기도가 없어. อธิษฐาน1 นาทีปุ๊บไม่มีอะไรพูดแล้วหมด
그런데 왜 하나님 은혜 주시느냐? แต่ทำไมพระเจ้าให้พระคุณรู้ไหมครับ 퇴근하면서 벌써 교회를 들리잖아요. เพราะว่าเลิกงานก็จะแวะคริสตจักรก่อน 교회를 왔다고 하는 얘기는 어떤 마음이 있어요? การ 지금 ที่ 내 มาคริ 마음에 สตจักรหมายความว่าใจอาจารย์เป็นยังไง 하나님께 향하는 마음이 있는 겁니다. มีใจที่มุ่งไปสู่พระเจ้า 바쁠 때는 ตอนยุ่งล่ะ 하나님 저 왔다 갑니다. ตอนยุ่งก็จะพระเจ้าลูกแวะแล้วนะ แล้วก็กลับบ้าน 이렇게 생활을 한 거예요. ใช้ชีวิตแบบนี้ 그럼 1년에 몇 번 다녔어요? นั่นหมายความว่าปีหนึ่งจะ เอ๊ะ ไปคริสตจักรกี่ครั้ง 하루에 2번, วันละ 2 ครั้ง 주일날, วันอาทิตย์ 수요 예배, วันนมัสการวันพุธ 금요 기도회, นมัสการวันศุกร์ 구역 예배, นมัสการพื้นที่ 남전도회. การประกาศในพื้นที่อีก 또 하나 중요한 팁. มีอีกทิปหนึ่ง 목사님이 어디를 가자고든지 저는 다 ถ้า 따라다녔어요. ศิษย์พิบาลประจำคริสตจักรบอกว่าไปไหนกันเถอะก็ไปด้วย 뭐라고요? ว่ายังไงนะครับเมื่อกี้ 제 노는 사람이 아니에요. อาจารย์ไม่ใช่คนว่างงานนะครับ 어디에 다닌다고요? แต่ไปไหน 회사 다녀요. ไปบริษัท 그러면 저보고 어디 가자고 합니다. แล้วผู้ช่วยศิษย์พิบาลประจำเนี่ยก็บอกว่าไปไหน 그리고 월차를 내는 거예요. แล้วก็จะ 휴가. แจ้งลา 휴가 내고. ลาแล้วก็ไป 그런데 거기서 많은 은혜를 받는 แล้วก็ได้รับพระคุณมากมายในนั้น 여러분. 그래서 우리는 어떻든 여러분들이 누구의 순종하면 되냐? เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะยังไงก็ตามขอให้ทุก 담임 ท่านเชื่อฟังอะไร 목사님 말에 순종하는 게 최고 축복입니다. เชื่อฟังศิษย์พิบาลประจำคริสตจักรนั่นคือพระคุณที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วครับ 말이 필요 없는 거죠. ไม่ต้องพูดเยอะ 그래서 저는 참 하나님의 은혜를 많이 받았습니다. อาจารย์ก็เลยได้รับพระคุณจากพระเจ้าในเรื่องนี้เยอะมาก 제 얘기 하다 보면 또 너무 많은 시간이 가니까 이걸로써 제 얘기는 마치고요. พอพูดเรื่องอาจารย์เยอะเกินก็กินเวลาไปเยอะนะครับเรื่องอาจารย์ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้ 첫 번째로 ในข้อที่หนึ่งครับ 기쁨으로 예배하라. จงนมัสการด้วยความชื่นบาน 오늘 시편 100편 1절로 2절만 함께 보고 다시 한번 ข 봉독합니다. อให้เราอ่านในสดุดีบทที่100ข้อ1ถึงข้อ2ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ 온 땅에 แผ่นดินโลก 여호와께 ทั้งสิ้นเอ๋ย 즐거이 จงโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระยาเวห์จงปฏิบัติพระยาเวห์ด้วยความยินดีจงเข้ามาอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ด้วยการร้องเพลงอาเมน 다시 말해서 예배는 고역이나 의무가 아닙니다. นั่นหมายความว่าการนมัสการไม่ใช่การงานที่ตรากตรำหรือความจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติ 예배는 하나님의 자녀가 누릴 최고의 선물입니다. แต่การนมัสการคือสิทธิพิเศษและของขวัญที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่พระเจ้าทรงมอบให้เป็นพระคุณ 한마디로 해서 예배는 하나님 우리에게 주신 특권입니다. พูดง่ายๆการนมัสการคือสิทธิพิเศษที่พระเจ้ามอบให้แก่ลูกของพระองค์ 근데 여러분 그 특권을 여러분 빼앗기겠습니까? และทุกท่านครับสิทธิพิเศษที่เราได้รับมาอยากโดนแย่งเหรอครับ 누가 빼앗으려고 할까요? ใครพยายามแย่งสิ่งนี้ไปครับ 오늘 오전에도 여러분은 말씀드렸죠. ในช่วงเช้าก็ได้พูดไปแล้ว 항상 우리 주변에 뭐가 존재하고 ว่ารอบตัว 있다고 เรามีตัวตนอะไรอยู่ 우리를 방해하는 존재가 있다는 มี 사실. ตัวตนที่ขัดขวางเราอยู่ 야 오늘 날씨 좋은데 오늘 놀러 가자. โอ้ยวันนี้อากาศดีไปเที่ยวดีกว่า 아 친구 결혼이야. โอ้วันนี้งานแต่งเพื่อน 아 오늘 특별히 또 만나야 돼. วันนี้ต้องไปเจอคนนี้ 그러면 교회 갈 시간이 있어요 없어요? คิดว่าถ้าเป็นแบบนี้มีเวลาไปโบสถ์ไหม 그래서 팁 하나 또 알려주죠. อาจารย์ให้ทิปอีกอย่าง 아니 그 친구가 나 결혼할 때 모든 거 다 신분해줘서 가야 คือ 돼. เพื่อนคนนี้เนี่ยเขายอมทำทุกอย่างในงานแต่งของเรางั้นเราต้องไปงานแต่งเขาด้วย 가야 돼 안 가야 돼? ต้องไปไหม 예? 가야죠. ต้องไป 가야 돼? ต้องไปไหม 저는 이렇게 했습니다. อาจารย์ทำแบบนี้ครับ 친구가 결혼해. เพื่อนแต่ง 정말로 안 가면 안 되는 친구야. เป็นคนที่ไม่ไปไม่ได้ 안 가면 욕 먹어요. ถ้าไม่ไปคือโดนด่าแน่นอน 안 그러겠습니까? แล้วมันโดนด่าอยู่แล้วถูกไหม 친구인데 เป็นเพื่อนกัน 미리 갑니다. อาจารย์ก็เลยไปก่อนครับ 이야기합니다. แล้วไปพูด 나 꼭 주일날 교회 가야 돼. ว่าวันอาทิตย์เราต้องไปโบสถ์เราต้องไปคริสตจักร 축의금 있죠? แล้วก็จะมีใส่ซองถูกไหมครับ 여기도 내주죠. เด็ก 그 친구가 5만 원 했다. 그러면 나는 얼마 해주면 돼요? 20 더블로 10만 원. ถ้าเพื่อนเนี่ยใส่ซอง10,000ยกตัวอย่างนะครับใส่ซอง10,000 그 친구가 뭐라고 할까요? 안 อาจารย์ 할까요? ให้2เท่า 욕할까요? 안 งั้น 할까요? คิดว่าเพื่อนจะด่าไหม 예? คิดว่าเขาจะด่าไหม 욕 안 하죠. เขาไม่ 왜? ด่า เพราะว่าอะไร 돈도 많이 주었지. ให้ 미리 เงิน 와서 ก็เยอะแล้ว 축하해주지. มายินดีก่อนหน้า 그래도 ด้ว 누가 ย 뭐라고 합니까? แล้วจะมีใครด่า 문제는 뭐냐면 교회 다닌다고 또 안 가는 거야. ปัญหามันคือตรงนี้คือไปโบสถ์ก็เลยไม่ไปและจบ
그러니까 욕 먹는 거죠. ก็เลยโดนด่า 맞아요, 들려요. ถูกไหมครับ 우리는 주일 52주라는 걸 영원까지 약속이 된 약속이에요. วันอาทิตย์ เดี๋ยวได้ป่ะ 52 สัปดาห์ต่อปี การนมัสการนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกสัญญาไว้แล้ว 할렐루야. 그래서 여러분 그 특권을 여러분 놓치지 งั้นอย่า 마세요. สูญเสียสิทธิพิเศษนี้ไปครับทุกท่าน 핑계 대면 안 된다니까. อย่าอ้างครับทุกท่าน 이유 대면 안 อย่า 된다니까. เอาเหตุผลไปอ้าง 하나님 앞에는 그런 게 또 안 เพราะว่า 통해요. ต่อหน้าพระเจ้ามันใช้ไม่ได้ 제가 아까 제 집사람 เหมือน 얘기했잖아요. กับที่อาจารย์พูดถึงภรรยาอาจารย์ไป 집보다도 교회. คือมากกว่าบ้านก็คือคริสตจักร 명절이나 이런 절기 때도 집에 안 가는 거예요. ไม่ว่า 시골 จะ 안 เป็น 가는 ช่วงตรุษจีนหรือจะช่วงอะไรก็ตาม โอ้ ไม่กลับบ้าน ที่ นะครับ ไปไหน เพราะไปไหน 교회. ไปคริสตจักร 1월 1일은 어디 가야 되기 때문에 เพราะว่าต้องไปไหน 금식 기도하러. ไปอธิษฐานอดอาหาร 근데 모든 형제들보다 누가 더 축복받았을 것 แต่ว่า 같아요? คิดว่าใครได้รับพระพรมากที่สุดในบรรดาพี่น้องครับ 우리 집사람 ภรรยาอาจารย์ 7남매 중에 ในบรรดาพี่น้อง 7 คนนะครับ 거기까지만 얘기하겠습니다. พูดแค่นี้พอ 하나님은 살아계십니다. เพราะพระเจ้าทรงพระชนอยู่ 하나님은 지금 살아 역사하십니다. พระเจ้าทรงพระชนอยู่และทรงทำการงานอยู่ 정말로 ในเว 여러분 ลานี้ 예배를 놓치지 말기를 바랍니다. ขอทุกท่านอย่าสูญเสียการนมัสการไปจริง ๆ ครับ 힘든 일로 여기는 사람은 예배 의미와 가치를 이해할 필요가 있습니다. คนที่มองว่าการนมัสการคือเรื่องที่ยากลำบาก คุณจำเป็นที่จะต้องเข้าใจในการนมัสการใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ 이를 위해 예배 대상이신 하나님이 어떤 분인지를 분명히 오늘 우리는 알아야 돼요. และเพื่อสิ่งนี้วันนี้เราจำเป็นจะต้องรู้อย่างชัดเจนว่า พระเจ้าผู้ทรงเป็นเป้าหมายการนมัสการของเรานั้นเป็นพระองค์ที่เป็นอย่างไร 오늘 3절 말씀 다시 읽겠습니다. ในพระวจนะข้อที่ 3 ครับ จ 여호와가 ง 우리 รู้เถิดว่าพระยาเวห์ 하나님이신 ทรง 줄 เป็น 너희는 พระ 알지어라. เจ้า 그는 우리를 คือพระองค์เองที่ 지으신 이시오. ทรงสร้างเรา 여러분 생각해 보세요. ทุกท่านลอง 진짜 คิด 그분은 กับ 어떤 분이냐 이거야. ว่าพระองค์เป็นใคร 나를 지으신 พระ 분이라니까. องค์เป็นผู้ที่ทรงสร้างเรา 그래서 여기 3절에 보면 แล้วท่านเราดูในข้อที่ 여호와가 우리의 하나님이신 줄 너희는 뭐할지어다? 종. 알지어다. 3รู้เถิด 여기 ว่า 이게 พระยาเว 굉장히 ห์ทรง 중요한 เป็นพระ 말입니다. เจ้า 이게 คำว่าจงรู้เถิดเนี่ยสำคัญมากนะครับ 다 알아요? รู้จักอาจารย์ไหม 알아요, 몰라요? รู้จักไหม 예? 나 알아요, 몰라요? ใช่บูรึง 예, 모르는 게 정상이에요. การไม่รู้ว่าถูกแล้ว 어떻게 알아, 나를? รู้จักได้ไง 그냥 이렇게 보고 그게 아는 게 아니에요. 허락해. 여기서 알다, 이 알리다, 안다는 이 말은 คำว่ารู้ในพระวจนะ 제가 ใน 지금 ข้อ 그 นี้นะครับ 설명을 하고 คืออาจารย์กำลังจะ 하려고 อธิ 합니다. บายในเรื่องนี้ 이 안다는 이 캄과 해당되는 이것은 히브리 ใน 말로 นี้ในภาษาฮิบรูนะครับ 야다라는 말이에요. คือคำว่ายาดาครับ 이 야다라는 이 단어는 คำว่ายาดานะครับ 체험을 통해서 안다는 거예요. คือการรู้จากประสบการณ์ 그러니까 그냥 뭐 소개로 이건 아는 게 아닌 거예요. งั้นการที่มีคนแนะนำแล้วก็รู้จักเนี่ย 무슨 말인지 이해가 가죠? ไม่ได้หมายความว่ารู้จริง ๆ เข้าใจที่อาจารย์จะสื่อใช่ไหม 우리 한번 생각해 งั้นเราลอง 보세요. คิดกันแบบนี้ 하나님 알아요? รู้จักพระเจ้าไหม 아니 이제 예를 들어서 ยกตัวอย่าง 안다고. รู้ 그럼 하나님이 나를 아냐 이거요. งั้นพระเจ้ารู้จักเราไหม 그게 아는 거예요. นั่นแหละรู้ 그 사람이 나를 알고 나도 그 사람을 아는 것이 아는 거지. 한마디로 해서 뭔가 이거 뭐라고 설명해야 되나? คือพูดง่ายๆ คือการที่เรารู้จักเขาและเขารู้จักเราและในความสัมพันธ์เนี้ยมันถึงจะใช้คำว่ารู้ได้ 그래서 제가 좀 이따 또 다시 설명했어요. เดี๋ยวเราจะไปอธิบายเพิ่มเติม 그러니까 체험을 통해서 안다는 นั่นหมาย 겁니다. ความว่าเป็นการรู้ที่ผ่าน 이건 ประสบการ 굉장히 ณ์ 좀 어떻게 보면 굉장히 위험한 말이기도 한데 아니에요. จริงๆ ถ้าดูในมุมหนึ่งมันอาจจะเป็นคำพูดที่อันตรายนิดนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์อธิบายเพิ่ม 다시 말해서 하나님을 경험하고 맛보아서 아는 것을 말합니다. นั่นหมายความว่าเป็นการที่เรารู้จักประสบการณ์กับมีประสบการณ์กับพระเจ้าและลิ้มรสชาติในพระองค์แล้ว 내 과일 하나를 예를 들어서 말씀드리겠습니다. ยกตัวอย่างผลไม้อย่างหนึ่ง 수박 แอปเปิ้ลแตงโม 정말 뭐 참 예쁘게 잘생겼어요. แตงโมหน้าตาดีมาก 맛있는 수박 고르는 것도 여러분 아시죠? ทุกท่านรู้วิธีการเลือกแตงโมไหมฮะ 예, 고르는 방법이 있습니다. มันมีวิธีอยู่นะฮะในการ 제가 เลือก 그걸 แตงโม 얘기하는 อ 게 ร่อย 아니에요. อาจารย์ไม่ได้กำลังจะสอนวิธีการเลือกแตงโมนะฮะ 맛을 보려면 어떻게 해야 돼요? ถ้าเราจะชิมต้องทำยังไงจะเลย 그 수박의 맛을 보려면 어떻게 해야 돼요? ถ้าเราจะ 수박을 ชิมรสชาติในแตงโมเราต้องทำยังไง
잘라서 ต้องผ่าก่อน 속을 먹어봐야 알아요. แล้วก็กินเนื้อมันเราถึงจะรู้ 그런데 แต่ว่า 수박 이 겉에만 혀로 핥아요. แต่ว่าสิ่งที่เรา อะไร ทำ 몰라요 คือเลียเปลือก 그렇게는 땡모 유. 알 수가 없습니다. แล้วเราจะรู้ไหมว่าแตงโมรสชาติเป็นยังไง 깨야 아는 거야. เราต้องผ่าก่อนเราถึงจะรู้ 그래서 오늘 성경 말씀 요한 1서 1장 ใน 1절 พระวจนะใน1ยอห์นบทที่1ข้อ1ครับ 거기 찾아서 한번 읽습니다. เราจะอ่านด้วยกันนะครับ เราขอแจ้งเกี่ยวกับสิ่งที่ 요한 1서 1장 ใน 1절 พระธรรม1ยอห์นบทที่1ข้อ1นะครับ 태초부터 เรา 있는 ขอแจ้ง 생명의 เกี่ยวกับ 말씀에 สิ่งที่ 관하여는 มีมาตั้งแต่ปฐมกาลซึ่งเรา 우리가 ได้ยิน 들은 ได้เห็นกับตา ได้พินิจดู 눈으로 본 바요 และจับต้อง 자세히 보고 ด้วยมื 우리의 อของเรา 손으로 คือ 만진 พระวทะ 바된지라 แห่งชีวิต 할렐루야. 지금 요한이가 뭐라고 요한 선지자가 뭐라고 이야기하고 있다고요? 지금 하나님을 ย้อนกลับบอกกับพระเจ้าว่าเป็นยังไงครับ 예? 우리는 들은 바요. เราได้ยิน 눈으로 보여? เห็นกับอะไร 본 바요. เห็นกับตา 자세히 보고 우리의 손으로 만진 바 된지라. ได้พินิจดูและจับต้องด้วยมือของเรา 그러니까 하나님을 이 정도로 알아야 돼. เราต้องรู้จักพระเจ้าขนาดนี้ครับ 믿습니까? เชื่อไหมครับ 하나님 우리는 볼 수는 없어요. เราไม่สามารถเห็นพระเจ้า 그러나 ได้ 우리는 뭘로 봅니까? แต่เราเห็นโดยอะไร 기도할 때 ในเวลาอธิษฐาน 성령께서 역사하심으로 พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำ 또 ตามการงาน 목사님의 ในเรา 설교 시간에 โดยคำเทศ 그 นา 말씀의 은혜를 โดย 통해서 พระคุณแห่งพระ 그래 วจนะ 맞아. 하나님은 정말로 살아계신 거야. ว่าใช่พระเจ้าทรงพระชนอยู่ 그런 마음이 여러분에게 있어질 때 하나님이 알아지는 ใน 거 ตอนที่เรา 아닙니까? มีใจแบบนี้เราถึงจะรู้จักพระเจ้าถูกไหมครับ 너무나도 중요한 말씀. เป็นพระวจนะที่สำคัญมาก 그러나 하나님을 예배하는 것이 내게 기쁨이 되지 않는다면 แต่กลับกันถ้าการนมัสการพระเจ้าไม่เป็นความยินดีของเรา 여러분 예배에 기쁩니까? ทุกท่านครับการนมัสการยินดีไหมครับ 근데 기쁘지 않다고 한다면 แล้วถ้าบอกว่าไม่ยินดีล่ะ 내가 뭐 때문에 기쁘지 않은지 찾아봐야 เราต้อง 되겠죠. ตามหาครับว่าเราไม่ยินดีเพราะอะไร 중요합니다. สำคัญมาก 은혜가 안 된다면 어떻게 해야 됩니까? ถ้าการนมัสการไม่เป็นพระคุณต้องทำยังไงครับ 기도해야 되겠죠. อธิษฐานครับ 그래서 여러분들이 제가 아까도 교회에 대해서 เห 말씀드렸지만 มือนกับที่อาจารย์ได้พูดไปในเรื่องของคริสตจักร 할 수만 있다고 한다면 ถ้าเป็นไปได้ 내가 섬기는 교회에 와서 예배 드려야 될 줄로 ขอ 믿습니다. ให้เราเชื่อครับว่าเราควรมานมัสการที่คริสตจักร 핑계 대지 마시고. อย่าอ้างครับ 그래서 어떤 분들은 고향에 갔다가도 주일날이면 일부러 올라옵니다. บางท่านนะครับถึง ว่า하기 위해서 เขาจะไปต่างจังหวัดเนี่ยสุดท้าย 내가 다니는 내가 섬기는 교회에 와서 예배하기 위해서 เขาก็จะกลับมาก่อน 그게 วันอาทิตย์ครับ 너무 중요해요. เพื่อนมัสการสิ่งนี้สำคัญมาก 대표적으로 우리 집사람이 그런 แล้ว 사람이었어요. ก็หนึ่งในตัวอย่างก็คือภรรยาอาจารย์นี่เอง 어떤 일이 있어도 주일은 안 빠지는 ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ใด ๆ ก็ตาม ก็ไม่เคยขาดวันอาทิตย์ 핑계대면 안 돼요. อย่าอ้างครับ 사단은 다 우리를 이렇게 핑계 대도록 하는 거죠. เพราะมารพยายามให้เรา อยู่กับ อ้าง ให้หาเหตุผล 무엇 때문에 그렇고 เพราะอย่างนู้น 무엇 때문에 그렇고 เพราะอย่างนี้ 그다음에 두 번째로 และในข้อที่สองครับ 감사로 예배해라. จงนมัสการด้วยความการขอบพระ 오늘 คุณ 4절 말씀 봅니다. ในพระวจนะในข้อที่สี่ครับ 네, 감사함으로 그분에 จงเข้าประตู 들어가며 ของพระองค์ด้วยการขอบพระคุณ และเข้าบริเวณพระนิเวศของพระองค์ด้วยการสรรเสริญจงขอบพระคุณพระองค์จงถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์ 어떤 마음으로 들어가자고요? เข้าไปด้วยใจแบบไหนนะครับ 감사함으로 하나님 ด้วย 앞에 나가자. การขอบพระคุณไปยืนต่อหน้าพ 여러분이 ระเจ้า 감사함으로 교회에 와야 될 줄로 ขอให้เรา 믿습니다. เชื่อครับว่าเราต้องมาคริสตจักรด้วยการ 하나님께 ขอบพระคุณ 감사해야 될 이유가 바로 뭐냐 이거죠. แล้วเหตุผลในการที่เราต้องขอบพระคุณคืออะไร 어제 오늘 여러분들이 윤 목사님을 통해서 구원의 그 축복에 대해서 여러분이 말씀을 เมื่อวานและ 들었습니다. วันนี้เราก็ได้ฟังในเรื่องของเหตุการณ์ของความรอดโดยผ่านศิษย์พิบาลยุนไปแล้วนะครับ 아까 제가 말씀드렸을 때 예배는 오늘 우리에게 뭐라고 그랬어요? การนมัสการคืออะไรของเราในวันนี้ครับ 특권이라고 그랬어요. คือสิทธิอำนาจของเราที่เราได้รับ สิทธิพิเศษที่เราได้รับ 우리가 감사할 이유는 여러 가지 많지만 เหตุผลที่เราจะขอพระคุณนั้นมีมากมาย 그분이 우리를 지으셨습니다. แต่เพราะพระองค์เป็นผู้ที่ทรงสร้างเราครับ 우리는 하나님의 형상대로 지음받은 존재입니다. เราเป็นตัวตนที่ถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้า 우리는 영적인 เรา 존재입니다. เป็นตัวตนฝ่ายวิญญาณ 예배하는 존재는 우리 인간밖에 없습니다. มีเพียงแค่มนุษย์เท่านั้นที่เป็นตัวตนที่นมัสการ 그것도 구원받은 하나님의 자녀만이 และมีเพียงแค่ลูกของพระเจ้าที่ได้รับความรอดเท่านั้นด้วย 예배의 대상이 누구냐 이거예요. งั้นเป้าหมายของการนมัสการคือใคร 우리는 하나님께 하는 겁니다. เรานมัสการพระเจ้าครับ
그래서 우리는 그 하나님 앞에 감사함으로 나가는 겁니다. เราจึงไปยืนต่อหน้าพระองค์ด้วยการขอบพระคุณ 그래서 목자로서 그분의 양이 우리를 돌보시기 때문입니다. เพราะว่าอะไรเพราะพระองค์ทรงเลี้ยงดูเราเพราะเราเป็น 누가 แกะของพระ 돌보신다고요? องค์ใครดูแลเราครับ 그래서 아주 유명한 시편 가운데 다윗의 시 중에 시편 23편 1절로 6절 말씀 เพราะฉะนั้นในพระธรรมสดุดี 시간이 많이 갔지 ในพระธรรม 어떻든 ที่โด่งดัง 시간이 ที่สุด 없지만 꼭 거긴 한번 말씀 봐야 ในบท 되겠습니다. ที่ 23 ข้อ 1 ถึง 6 시편 นะครับ 23편 1절로 สดุ 6절 ดี 말씀 23 ข้อ 1 ถึง 6 เดี๋ยวเราเปิดอ่านด้วยกัน 여호와는 나의 목자시니 ข้าพเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจดังเลี้ยง 내게 แกะ 부족함이 없으리로다. ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน 그가 나를 푸른 พระองค์ทร 풀밭에 งทำให้ 누이시며 ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียว 쉴 สด 만한 พ 물가로 ระองค์ทรง 나를 นำข้าพเจ้าไป 인도하시니라. ดินน้ำแดนสงบ 내가 사망의 음침한 พระอง 골짜기로 ค์ทรงคืน 다닐지라도 ความสดชื่น 해를 แก่ชีวิตของข้าพ 두려워하지 ระองค์ 아니할 것은 พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม 주께서 เพราะเห็นแก่พระนาม 나와 ของพระองค์แม้ข้าพระองค์ 주의 จะเดิน 지팡이가 ฝ่า 나를 ภูเขาเงามัจจุราช 안위하시나이다. ข้าพระองค์ไม่กลัวอันต ฮาเล ราย ลูยา ใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์ 다윗이 이 คาถาและ 시는요 ทานพระกรของพระองค์ปลอบโย 어떤 นข้าพระองค์ 시냐? 다윗이 이 시는 언제 지은 시일까요? สดุดีนี้ดาวิดเขียนตอนไหนครับ ตอนสันติสุข 도망 다닐 때, ตอนหนี 힘들고 어려울 때 ตอนที่ลำบาก 여호와는 나의 목자시니 เพราะพระยาเวห์เลี้ยงดู 내게 ข้าพเจ้าดุจเลี้ยง 부족함이 แกะ 없으리로다. ข้าพเจ้า ฮา จะ เลลูยา ไม่ขัดสน 왜 이 말은 여러분 양 여러분 아시죠? ทุก 양 ท่านครับทุกท่านรู้จักแกะถูกไหม 양은 목자가 없으면 절대로 풀밭에 갈 수가 없습니다. แกะเนี่ยถ้าไม่มีคนเลี้ยงนะครับไม่สามารถไปหาทุ่งหญ้าได้ 양은 시냇가에 갈 수가 없어요. ไปที่ลำธารก็ไม่ได้ 누가 이끌어줘야 돼요? ต้องใครนำครับ 목자가 이끌어줘야 됩니다. ผู้เลี้ยงต้องนำทาง 바로 1절이 그 말이에요. นี่คือข้อหนึ่งครับ 여호와는 나의 목자시니 내게 부족함이 없으리로다. พระยาเวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะข้าพ 그가 เจ้าจะ 나를 ไม่ขัดสน 푸른 풀밭에 누이시며 쉴 만한 물가로 나를 พระองค์ 인도하시니라. ทรงทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสดและพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปดินริมน้ำแดนสงบ 시편 가운데 이 시를 굉장히 많이 즐겨하고 อาจาร 있고 ย์ก็เลยชอบ 힘들고 어려울 때 이 시를 어쩌라니 막. 좋아합니다. 안 그렇습니까? ถูกไหมครับ 내가 어디에 다닐지라도 ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน 내가 사망의 음침한 골짜기로 다닐지 ไม่ว่าข้าพเจ้าจะเดินผ่านหุบเขา 때로는 เงา 오늘 วัจจุราช 어려움도 있습니다. 그렇죠? มันมีความยากลำบาก 때로는 มากมาย 정말 ถูกไหม 문제 ครับ 가운데 있을 수도 บางครั้งเราอ 있습니다. ยู่ท่ามกลางปัญหาด้วย 그러나 누가 지켜주신다고? แต่ใครดูแลครับ 하나님이 지켜주신다는 พระ 사실을 เจ้าทรงปกป้อง 믿으시길 바랍니다. ขอให้เราเชื่อความจริง 주의 นี้ 지팡이가 나를 안위하시니 คาถาและทานพระกรของพระองค์ 할렐루야. ปลอบโยนข้าพระองค์ 아니, 하나님이 나를 지켜주는데 누가 나를 해야 할 자가 พระเจ้าดู 있겠습니까? แลเราแล้วใครจะทำอะไรได้ครับ 그래서 감사하는 사람은 하나님의 은혜를 풍성히 누리며 복된 삶을 이어가게 되는 เพราะฉะนั้น 거죠. ผู้ที่ขอบพระคุณนะครับเขาจะอยู่ในชีวิตที่เต็มล้นไปด้วยพระคุณ 그래서 성도는 하나님의 은혜가 감사의 그런 마음으로 날마다 성전에 들어가야 될 줄로 เพราะฉะนั้น 믿습니다. ขอให้เราเชื่อครับธรรมิกชนทุกคนต้องเข้าไปในประตูของพระองค์ด้วยการขอบพระคุณ 왜요? 나의 구원의 하나님, เพราะว่าอะไรเพราะพระเจ้าแห่งความรอดของเรา 나의 은혜의 구원의 하나님. พระเจ้าแห่งความรอดแห่งพระคุณของเรา 할렐루야. 그럼 우리는 감사할 것밖에 งั้นก็ 없습니다. มีแต่เลือกให้ขอบคุณครับ 어떻게 구원받았어요? เราได้รับความรอดมาได้ยังไง 뭐니 뭐니 해도 뭐니로? ด้วยเงินเหรอ 돈으로 계산할 수 없습니다. ไม่สามารถตีเป็นมูลค่าได้ 퀴즈. 왜 돈으로 계산할 수 없을까요? คำถามคือทำไมถึงตีมูลค่าด้วยเงินไม่ได้ อันนี้คือคำถาม 가치가 너무 엄청나면은 계산이 안 되는 겁니다. ถ้ามูลค่ามันสูงเกินไปมัน 그만큼 우리는 그런 그 말하자면 그런 구원을 받은 มัน 거예요. ตีค่าเป็นเงินไม่ได้ครับ นั่นคือความรอดที่เราได้รับ 돈 주고 받았다고요? 아니잖아요. เราไม่ได้รอดเพราะเงิน 그래서 에베소 2장 8절 말씀 9절 이 에베소 2장 8절 9절에 뭐라고 기록되어 있어요? ในเอเฟซัสบทที่2ข้อ8ข้อ9กล่าวไว้ว่าอะไรครับ 하나님의 은혜로 말미암아 믿음으로 너희가 구원을 เพราะท่านทั้งหลาย 받았으니 ได้รับความรอดด้วยพระคุณโดยผ่านทางความเชื่อ 행위에서 난 것이 아니니 누구든지 뭐하지 못하니라 ความรอดนี้ไม่ได้มาจากตัวท่าน 자랑하지 못하게 แต่ได้เป็นของพระทัยของพระเจ้า ไม่ได้มาเพื่อไม่ได้มาจากการกระทำเพื่อไม่ให้ใครอวดได้ 내가 뭐 잘생겨서 구원받았나요? อาจารย์หน้าตาดีก็เลยรอดแหละครับ 내가 멋있어서 구원받은 หรือ 거예요? ว่าเพราะเท่ 하나님 은혜의 선물 พระคุณของพระเจ้า 할렐루야
그러니 우리는 늘 감사할 수밖에 없는. เราจึงต้องขอบพระคุณครับ 세 번째로 ในข้อที่ 찬송으로 예배하라. 3 จงนมัสการด้วยการสรรเสริญ 찬송은 우리의 영을 하나님이 계신 지성소로 인도하는 겁니다. การสรรเสริญคือการที่นำเราเข้าไปในบริเวณพระนิเวศของพระองค์ครับ 구약 성경에는 ในพระคัมภีร์เดิม 성소와 지성소는 지성소가 여기예요. จะมีวิสุทธิสถานและอภิสุทธิสถาน 그래서 사람들이 죄를 지게 되면은 제사장이 짐승을 잡아서 지성소에 가서 제사를 하나님 앞에 제사를 드리는 เพ 겁니다. ราะฉะนั้นปุโรหิตจึงนำเอาเครื่องบูชาเข้าไปในวิสุทธิอภิสุทธิสถาน 목사님 오늘 말씀 들었죠? เหมือนในเมสเซจ 예수님이 십자가에 돌아가시는 순간 휘장이 위에서 보여? 위에서 아래로 갈라짐으로 인해서 우리는 누구든지 누구의 이름으로 โดยผ่านการ 예수 그리스도의 이름으로 나가는 ที่พระเย 겁니다. ซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนทำ 그러나 ให้ 오늘 우리는 뭘로 나가자고 오늘 ม่านของเต็นท์ 찬양으로 나가자. ของพระวิหารนั้นได้ถูกแหวกออกและให้เราได้สรรเสริญพระเจ้าออกไปโดยพระนามของพระเยซูคริสต์ 찬송 왜 중요하냐? การสรรเสริญสำคัญตรงไหน 영적 능력이 있는 겁니다. เพราะมีฤทธานุภาพฝ่ายวิญญาณอยู่ในนั้นครับ 여러분도 잘 아시지만 여러분 사울이 악신이 들어갔을 때 เหมือนกับที่ทุกท่านทราบนะครับเมื่อซาอูลเนี่ยมีวิญญาณชั่วเข้าไป 다윗을 죽이려고 창을 던지고 ปาหอกเพื่อที่จะฆ่าดาวิด 사울하고 다윗의 관계는 어떤 관계예요? ความสัมพันธ์ของดาวิดกับซาอูลเป็นความสัมพันธ์แบบไหน 사위 ลูกเขย 아니 세상에 장인이 사위를 창으로 죽여? ลองคิดกลับกันครับว่าพ่อตาจะฆ่าลูกเขยตัวเอง 사울에게 뭐가 들어가니까? ซาอูลมีอะไรเข้าไป 악신이 วิญ 들어가. ญาณชั่ว 보세요. 왜 들어갔어요? งั้นเข้าไปทำไม 하나님의 영이 이 안에서 เพราะพระ 떠나버리니까 วิญญาณของพระเจ้าไม่ได้อยู่ร่วม 그 กับเขา 자리에 뭐요? 악신이 들어가. ในที่นั่นก็เลยมีวิญญาณ 그래서 ชั่ว 마음 เข้าไปอยู่ 비우지 마시기를 바랍니다. อย่าให้ปล่อยใจว่างนะครับทุกท่าน 뭐 비우지 말라고요? อย่าปล่อยอะไรนะครับ 마음 비우지 마세요. 야, 뻐이, 자이, 해와, 항상 그냥. 뭘로 충만? ให้เราเต็มล้นด้วยอะไร 성령으로 충만. 포인트 할렐루야. 브리스도. 뭐가 들어오지 못하도록 เพื่อไม่ให้อะไรเข้ามา 틈 주면 안 돼. อย่าไปเปิดช่องว่างให้มันครับ 옆 사람에게 틈 주지 ขอให้ 말자. พูดข้างๆว่าอย่าเปิดช่องให้มัน 성령 충만하도록. ให้เราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ 진짜입니다. จริงๆครับ 틈만 있으면 들어옵니다. เพ 얘는. ราะว่าแค่มีช่องก็เข้า 뭐 มา 하려고? เพื่ออะไร 재밌거든. เพราะมันสนุกดี 살짝만 건드리면 시험 들고 คือสะกิดนิดนึงสะดุดแล้ว 살짝만 건드리면 교회 안 สะ 가고. กิดนิดนึงก็ไม่ไป 그 หมด 얼마나 แล้ว 재미있어요. งั้นมันสนุกขนาดไหน 그런데 건드려도 움직이지 않으면 절대로 건들지 แต่ 않습니다. กลับกันถ้าสะกิดแล้วเราไม่ขยับนะครับ มันก็จะไม่สะกิดต่อ 혹시 요즘 이렇게 초등학생들 놀이할 때 고무줄 놀이 그런 거 하나요? ทุกท่านครับ ช่วงเนี้ย 모르나요? เด็กประถมเนี่ยเล่นดีดหนังยางไหมฮะ 그런 거 몰라요? 아니 그니까 제가 어릴 때는 오로지 놀이가 그 놀이를 많이 했어요. 그 던 여자 아자네. 여학생들이. โดดยางกันเยอะ 근데 짓궂은 남학생들이 어떻게 할까요? แล้วคิดว่า Yeah. เด็กผู้ชายจะทำยังไง แกล้ง 그거 딱 하는 데가 딱 그거 도망오는 거예요. ไปดึงออกแล้วก็วิ่งหนี 그러면 그 여학생들이 어떤 두 분류로 แล้วมันจะ 나옵니다. ปรากฏออกมาเป็นสองประเภทนะครับ เด็กผู้หญิงเนี่ย 예, 두 부류입니다. 자, 뺀 한 서버페. 부류는 ป 어떨까요? ระเภทที่หนึ่งจะเป็นยังไง 우는 러. 아이. 한 부류는 และ 뭘까요? อีกประเภทหนึ่งคือ 끝까지 쫓아와. ไล่ตามจนถึงที่สุด 어디까지? 교실까지. ไปถึงห้องเรียน 그날 그냥 얼굴 다 겨. วันนั้นแหละ คือหน้าไม่เหลือแล้ว 그다음부터는 그 여학생들이 노는 고무줄을 끊을까요? 안 และหลัง 끊을까요? จากนั้นคิดว่าเด็ก เอ๊ะ ผู้ชายคนนั้นจะกล้าทำให้ 잘못 끊으면 ยาง 뭐예요? ขาดไหมครับ เพราะว่าถ้ายางขาดอีกหน้าเขาก็จะเสียอีก 이해 가십니까? เข้าใจไหมครับ 사단도 그래요. มารก็เป็นอย่างนั้น 건드리면 탁 넘어지고 สะกิดปุ๊บล้มเลย 건드리면 교회 안 가고 สะกิดปุ๊บไม่ไปแล้วโบสถ์ 건드리면 싸우고 สะกิดนิดนึงทะเลาะกันแล้ว 그런데 아무리 나를 괴롭혀도 내가 요지부동하고 정말로 교회를 다닌다면 사단은 절대 근처도 안 แต่กลั 옵니다. บกันถ้าสะกิดแล้วไม่ไปสะกิดแล้วยังอยู่ที่เดิมสะกิดแล้วยังคงตั้งมั่นอยู่ มันก็จะไม่ยุ่งแล้วครับ 그래서 저는 참 시골에서 살아가지고요 놀이가 그런 것밖에 없었어요. จริงๆอาจารย์เป็นคนบ้านนอกนะครับ ก็เลยมีแต่โดนหนังยางแบบนี้แหละ ตอนเด็ 어른들한테 ก 혼나기도 많이 혼났지. แล้วก็โดนผู้ใหญ่ว่าก็เยอะ 그러고 봤더니 다 했는데
พูดไปพูดมาเนี่ยจะจบ 지금 แล้วครับ 끝나면 너무 서운하니까 조금 더 ถ้าจบ 하겠습니다. ตอนนี้มันก็จะรู้สึกเสียดายนิดนึงขอพูดอีกนิดนึงครับ 끝날까요? หรือว่าเอาแค่นี้พอละ 네, 조금만 더 하겠습니다. ขออีกนิดนึงนะครับ 좀 더 해도 되죠? ขออีกนิดนึงได้ไหมใช่ไหมครับ 재밌죠? สนุกไหม 참 설교하는 사람이 그런 소리까지 다 하고 그죠? จริงๆ คนเทศนาพูดไปเรื่อยแล้วครับตอนนี้ 그래서 다윗에게 붙은 시편 아니야 사무엘상 16장 23절에 ในพระวจนะ1 ซามูเอลบทที่16ข้อ23นะครับ 그 말하자면 다윗이 뭐 할 때 ในตอนที่ดาวิดทำอะไรครับ 수금을 찬양할 때 สรรเสริญ 사울에게 들어있던 악신이 떠나간 줄로 믿습니다. ก็วิญญาณชั่วก็ได้ไปจากซาอูลขอให้เราเชื่อในเรื่องนี้จ 그래서 ริง 찬양은 너무나도 중요한 ๆ 겁니다. เพราะฉะนั้นการสรรเสริญจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก 그분의 선하심과 인자하심이 영원하시기 때문에 더와 우리는 찬양하는 겁니다. ความชอบธรรมพระกรุณาและความซื่อสัตย์ของพระองค์เป็นนิรันดร์เราจึงสรรเสริญในพระองค์ 오늘 5절 말씀도 있잖아요. ข้อพระวจนะในข้อที่5ครับในวันนี้ 여호와는 선하시니 เพราะพระ 그의 ยาเวห์ประเสริฐ 인자하심이 ความรักมั่น 영원하고 คงของพระองค์ดำรง 그의 เป็นนิจ 성실함의 และความซื่อสัตย์ของพระองค์ 이르리로다. ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ 찬양은 어떻게 하는 게 잘하는 걸까요? การสรรเสริญแบบไหนคือสรรเสริญที่ดีครับ 저는 이렇게 알고 อา 있습니다. จารย์เข้าใจแบบนี้ครับ 박자는 잘 맞아야 돼요, 그렇죠? แน่นอนว่าคีย์กับจังหวะมันต้องตรงก่อนนะครับ 근데 솔직히 저는 찬양 잘 แต่ 못합니다. พูดตรงๆอาจารย์เป็นคนที่สรรเสริญไม่ค่อยเก่ง 근데 좋아해요. แต่ว่าชอบ 좋아하고 잘 따라서 합니다. ชอบแล้วก็ 근데 함대리. 박자는 잘 못 แต่ว่า 맞춰요. จังหวะกับคีย์อาจจะไม่ตรงนิดนึง 타고난 음치야. คือเป็นคนไม่มีคีย์มาตั้งแต่เกิด 근데 제가 여러분에게 한 가지 좀 말씀드리고 싶은 게 있어요. แต่มีสิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากจะกล่าวกับทุกท่านครับ 찬양을 힘차게 하라. สรรเสริญอย่างหนักแน่นครับ 군인의 정신은 뭘로 보면 알아요? ทุกท่านครับ คติ 군가. อ่า 패잔병들의 군가는 어떻게 부를까요? ความเข้มแข็งของทหาร 그러나 เนี่ย 승리의 깃발을 들고 오는 군인들의 패기는 어떨까요? ขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับเพลงทหารนะครับ 우리도 찬양을 함께 하는 겁니다. ไม่มีเพลงงั้นเราก็ต้องสรรเสริญด้วยความหนักแน่นเหมือนกับทหาร 그래서 저음으로 될 수 있으면 하지 말고 เพราะฉะนั้นเป็นไปได้อย่าร้องต่ำเกินนะครับ 한 옥타브를 좀 올려서 ขึ้นไปสักอกทาบหนึ่ง 하시기 바랍니다. สรรเสริญ 얼마만큼 소리 내면 좋을까요? งั้นออกเสียงขนาดไหนดี 얼마만큼 소리 내면 좋을까요? หรือว่าออกเสียงขนาดไหนกำลังดี 모르겠어요? ไม่รู้เหรอ 다른 사람이 찬송 소리가 내 귀에 들리지 않을 만큼 ร้องดังขนาดที่เสียงสรรเสริญของคนข้างๆจะไม่เข้ามาในหูเรา หมายความว่า 소리를 크게 내라는 거죠. ออกเสียงดัง 지금 สุ 누가 ด 파는데 เพราะว่าเราสรรเสริญใคร 하나님 앞에 สรรเสริญพระเจ้า 우리 며느리가 이제 둘이 있습니다. อาจารย์มีลูกสะใภ้2 คนนะครับ 큰 며느리와 작은 며느리. ลูกสะใภ้คนโตคนเล็ก 근데 성품이 완전히 달라. แต่ว่านิสัยเนี่ยไม่เหมือนกันเลย 근데 둘째 며느리는 ลูกสาวลูกสะใภ้คนเล็กนะครับ 인사할 때 어떻게 하느냐? เวลาสวัสดีเนี่ยจะสวัสดียังไง 안녕하세요. สวัสดีแบบนี้ 안녕하세요. 이렇게 하는 것보다 안녕하세요. จะสวัสดีแบบนี้ 이러면 저는 그 말을 듣는 순간 기분이 좋아요. แล้วพออาจารย์ได้ยินปุ๊บอาจารย์จะรู้สึกดีทันที 여러분 생각해 보세요. ลองคิดกลับกันครับ 물론 여자니까 내놓은. 전자하게 안녕하세요. เป็นผู้หญิงก็อาจจะสวัสดีค่ะอย่าง 이렇게 นี้ก็ 하면 ได้ 좋겠지만 우리 둘째 며느리는 항상 톤을 항상 높이는 แต่ 거예요. ว่าลูกสะใภ้คนที่สองจะเอาเสียงขึ้นไปอีก 여기까지만 해야 되죠. พอแค่นี้ 그래서 찬양을 할 때 기왕이면 เพราะฉะนั้นไหนๆก็สรรเสริญแล้ว 힘찬 찬양을 ก็สุดกำลัง 재우지 말고 อย่าหลับอย่ากล่อม 깨우는 찬양을. เอาเป็นสรรเสริญที่ปลุกระดม เพราะอะไร 우리는 그 영적인 군사로서 เพราะเราเป็นทหารฝ่ายวิญญาณ 누가 싸워? ใครสู้ 마귀들과 싸울지라 그런 찬양도 สู้ 있잖아요. กับมารถูกไหม 네? 그렇기 때문에 힘찬 찬양을 하는 งั้นก็สรร 겁니다. เสริญด้วยสุดใจ 제가 이 교재는 이게 메시지는 안 나온 것 같지만 제가 몇 가지만 더 말씀드리고 마치도록 ขอ 하겠습니다. พูดอีกสักนิดหนึ่งนะครับ 시간도 แล้วก็จะจบ 다 เมสเซจเพียงเท่านี้ 예배는 뭐가 따라야 돼도 การนมัสการต้องมีอะไรตามมาครับ 헌금이 있어야 됩니다. มีการถวายทรัพย์
제사에는 재물이 있어야 되는 것처럼 เหมือนกับในการถวายเครื่องบูชาต้องมีเครื่องบูชา 예배는 헌금이 따라와야 됩니다. การนมัสการต้องมีการถวายทรัพย์ตามมานะครับ 근데 얼마만큼 많이 해야 되냐? แล้วเราต้องถวายขนาดไหน 사람들은 거기에 따라서 사람들은 흔들립니다. ผู้คนสั่นไหวโดยจำนวนเงินครับ 그러나 성경은 그렇게 말하고 있지 แต่พระ 않습니다. คัมภีร์ไม่ได้พูดถึงจำนวนเงินครับ 성경 한 군데 찾아보겠습니다. เราจะเปิดพระวจนะด้วยกันหนึ่ง 누가복음 21장 4절 말씀. ลูกาบทที่ 21 ข้อ 4 ครับ 누가복음 21장 4절. 거기 한번 읽어보시기 바랍니다. อ่านด้วยกันครับ เพราะว่าทุกคนเอาเงินเหลือมาใส่เพื่อถวาย แต่หญิงคนนี้ขาดแคลนที่สุด ยังเอาเงินที่มีอยู่สำหรับเลี้ยงชีวิตมาใส่จนหมด 그러니까 돈이 많은 사람은 풍족한 사람은 헌금을 얼마만큼 할까요? คนที่มีเงินเยอะเขาจะถวายขนาดไหน 많이 하겠죠. ก็คงจะถวายเยอะ 그러나 과부는 어떻게 할까요? งั้นหญิงม่ายล่ะครับ 과부 가난한 사람은 어떻게 해요? หรือคนที่ยากจนเขาจะถวายทรัพย์ยังไง 적게 할 수밖에 없죠. ก็ต้องน้อยแน่นอน 근데 과부는 얼만큼 했다? 어떻게 했다고 แต่ 그랬어요? ว่าหญิงคนนี้เขาถวายยังไงนะครับ 뭘 했다고 그래요? ถวายยังไง 뭘 했어요? ถวายอะไร 금액이 작지만 어떻게 했다고요? จำนวนเงินมันน้อยแต่ถวายยังไง 3알비 전부를. คือเงินทั้งหมดที่เขามี 그게 여러분 지금 제가 헌금을 많이 하라는 얘기가 อา 아닙니다. จารย์ไม่ได้กำลังจะบอกเราว่าให้ถวายทรัพย์เยอะๆนะครับ ไม่ใช่ แต่กำลังจะบอกว่าด้วยการขอพระคุณ 감사함으로 내가 할 수 있는 것만큼만 하면 되는 거예요. เท่ากับที่เราทำได้ด้วยการขอพระคุณ ถวายเท่านั้นครับ 제가 그 간증하려면요 오늘 밤새도록 해야 돼. ถ้าให้อาจารย์ 나중에 저 불러주면 เป็น 내가 พยาน 그 ในเรื่องของการถวายทรัพย์เนี่ยทั้ง 정말이에요. คืนก็ไม่จบ เพราะฉะนั้นเรียกอีกรอบแล้วกันครับ 저는 다른 사람 얘기 안 해요. คืออาจารย์ไม่ค่อย 제 얘기. พูดเรื่องคนอื่นอาจารย์พูดเรื่อง 하나님 ตัวเอง 어떻게 와,พระเจ้า 인도하시고 นำยังไง 축복하시는 걸 อวยพรยังไง 그것을 봤습니다. เพราะอาจารย์เห็นมาหมด 간단하게 말씀드리면 พูดแบบสั้น 교회가 어려움 나오면 성도들 어떻게 할까요? ๆ ถ้าคริสตจักรลำบากคิดว่าธรรมิกชนทำยังไงครับ 헌금 많이 할까요 안 จะ 할까요? ถวายทรัพย์เยอะไหมหรือไม่ 어떻게 할 คิดว่าจะทำยังไง 어떨까요? คิดว่าจะเป็นยังไงธรรมิกชนจะทำยังไง ถ้าคริสตจักรลำบากธรรมิกชนจะถวายทรัพย์เยอะไหมหรือว่าถวายน้อยลง 헌금할 수 있는 사람들은 어떻게 할까요? คนที่จะถวายทรัพย์ได้เขาจะทำยังไง 많이 한다고요? เขาจะถวายเยอะไหม 교회를 떠난 เขาจะออกจากคริสตจักรไปครับ 어떤 사람만 남느냐? แล้วจะเหลือแค่คนแบบไหน 가난한 사람. คนที่ยากจน 하나님은 근데 교회를 세울까요 안 แต่ 세울까요? คิดว่าพระเจ้าจะตั้งคริสตจักรไหมครับ 세웁니다. ตั้งครับ 반드시 집니다. ตั้งแน่นอนด้วย 산칭이 อาจารย์เป็นพยาน 외상 땅 사서 ซื้อที่ดิน 건축하되 사기 맞고 แล้วก็จะทำการก่อสร้างโดนเขาโกงอีก 두 번씩이나 2 รอบด้วย โดนโกง2 รอบ 내가 그때 건축 부장했어. แล้วตอนนั้นอาจารย์เป็นคนรับผิดชอบในการก่อสร้างคริสตจักร 내가 얼마나 แล้วคิดว่าอาจารย์ 괴로웠겠습니까? จะเสียใจขนาดไหน 하나님은 지켜하시더라고요. แต่พระเจ้าให้สร้างครับ 지금 내가 이렇게 얘기하니까 무슨 얘기인지 잘 못 พออาจารย์พูดแบ 알아들으시겠지만 บนี้ปุ๊บทุกคนเริ่มงงแต่ว่าไม่เป็นไรขอให้เข้าใจแบบนี้ 하나님 하시면 한다. ว่าถ้าพระเจ้าทำคือทำ 돈 있고 여유로운 사람은 교회를 다 떠나다. คนมีเงินคนที่มีเพียงพอเขาออกหมดนะครับ 나같이 돈 없는 ออก 사람만 จาก 남아 คริดจักร 있더라. หมดเหลือไว้แค่คนแบบอาจารย์ที่ไม่มีเงินสักบาท 제가 아까 내가 무슨 얘기했죠? เมื่อกี้อาจารย์พูดเรื่องอะไรนะ 나는 목사님의 말에 뭐 어떻게 อา 한다고요? จารย์จะทำยังไงกับคำพูดของผู้เชื่อศิษย์ประจำคริดจักรนะ 순종 เชื่อฟัง 하라는 대로. ให้ทำอะไรก็ทำ 그런 얘기 하려면 진짜 많습니다. จริงๆ 과정이 อาจารย์มีเรื่องให้พูดเยอะมาก 외상당 사서 ซื้อ 교회 ที่ดิน 건축하고 사기 สร้างคริสตจักร 맞고 โดนหลอก 네? 완공하기까지 และกว่าจะสร้างเสร็จ 얼마나 많은 과정이 뭐가 그 มี 안에 กระบวนการ 있었겠습니까? ต่างๆ มากมายในนั้น 예? ถูกไหม 그렇잖아요. 근데 하나님은 하시더라는 거예요. แต่พระเจ้าทำ 약한 자를 들어 강한 자를 부끄럽게 하신 하나님, พระเจ้าผู้ทรงเอาคนอ่อนแอทำให้ผู้แข็งแกร่งอับอาย 없는 자를 들어 있는 자를 부끄럽게 하신 하나님, พระองค์ผู้ทรงยกคนที่ยากจนให้ผู้ที่มั่งมีอับอาย 죽은 자도 살리신 하나님. พระเจ้าผู้ทรงให้คน ฮาเลลู ตาย ยา กลับมามีชีวิต 그 하나님의 하시고자 한다면 และถ้าพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะทำ 어떤 사람을 통해서든지 그 일을 이루어 가신다는 사실을 믿으시기 ขอให้เรา 바랍니다. เชื่อครับว่าพระเจ้าจะใช้คนใดก็ตามในการทำให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จ 그런 가운데 내가 거기에 쓰임 받는다. แล้วท่ามกลางสิ่งเหล่านี้เราถูกใช้ 그게 축복이에요. นั่นแหละพระพร 할렐루야.
그 축복을 여러분 빼앗기지 ข 마세요. อให้เราอย่าสูญเสียพระพรนี้ไปครับ 그 다음에 마음가짐. ต่อมาท่าทีของใจครับ 예배 때 마음가짐이 중요하잖아요. ท่าทีของใจในการนมัสการเนี่ยสำคัญมาก 옷차림. เครื่องแต่งกาย 여러분 친구 결혼식 때 어떻게 가나요? ทุกท่านครับไปงานแต่งเพื่อนเราไปยังไง 그냥 평상복 입고 가요? ใส่ 아니면 เสื้อ 어떻게 ปก 해요? ติหรือว่าใส่เสื้อแบบไหน 머리하고 뭐 ทำผม 집 แต่ง 이거 ตัว 이거 หาสูตรใส่ 입어봤다 또 저거 려롱 입어봤다 또 막 눈, 열었다 또 니. 닫았다 막뭔 입고 갈까 이게 뭐지? 교회 올 때는 แล้วตอนมาโบสถ์ล่ะ 교회 올 때는 어떤 마음 갖고 ตอน 나요? มาโบสถ์เรามาด้วยใจแบบไหน 우리 교회 이런 집사님이 계셨습니다. อาจารย์มีมัคคณายกในคริสตจักรที่เป็นอ 지금 ย่าง 그 นี้นะครับ 집사님은 천국 갔어요. ตอนนี้มัคคณายิกาท่าน 지금 นี้ 안 계십니다. ไปแผ่นดินสวรรค์แล้ว ตอนนี้ไม่อยู่นะครับ 대피기도 시켜요. ให้เป็นตัวแทนอธิษฐาน 그러면 이 집사님은 มัคคณายิกาท่านนี้ 한복을 입고 오십니다. จะใส่ชุดฮันบกมาเป็นตัวแทนอธิษฐาน 평상시에는 그냥 오셔요. ในเวลาทั่วไปเนี่ยจะใส่ชุด 근데 ปกติ 언제 한복 입고 오신다고요? แต่ว่าใส่ฮันบกมาตอนไหน 대피기도. ตอนเป็นตัวแทนอธิษฐาน 그만큼 하나님께 향하는 마음이 있는 겁니다. คือใจที่มีต่อพระเจ้า 여러분도 그렇게 그런 마음을 갖고 예배하시기를 ขอให้เรามีใจ 바랍니다. แบบนี้ในการนมัสการจริงๆนะครับ 네, 그래서 감사함으로 찬양하는 보시나요? 정말로 이 교회가 되기를 주의 이름으로 축원을 ขอ 드립니다. อวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์ที่คริสตจักรของเราจะเป็นคริสตจักรที่นมัสการพระเจ้าและสรรเสริญด้วยการขอบพระคุณ 특별한 조건은 필요하지 않습니다. ไม่จำเป็นที่จะต้องมีเงื่อนไขพิเศษครับ 지금 살아 있다면 무조건 감사해야 ถ้าเรา 돼요. มีชีวิตอยู่ก็ขอบคุณครับ 이 세상에는 당연한 것 하나도 เพ 없습니다. ราะว่าในโลกใบนี้ไม่มีสิ่งใดที่แน่นอน 숨 쉬는 것, แม้กระทั่งการที่เราหายใจ 밥 먹는 것, การที่เรากินข้าว 찬양하는 것. การที่เราสรรเสริญ 크신 그 하나님의 은혜에 날마다 감사하기를 바랍니다. ขอให้เราขอบพระคุณในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้านี้ในทุกๆวัน 제가 다 주문했던 거 우리 은혜의 찬송, เดี๋ยวเราสรรเสริญด้วยการเพลง 은혜의 찬송하고 마칩니다. แล้วก็จะจบการเทศนาโดยเพลง 이 เพล 찬양을 ง 참 นี้ 좋아해요. อาจารย์ชอบเพลงพระคุณนี้มากนะครับ 손성민 목사님의 작사 작곡. เป็นเพลงเขียนของเสียพิบาลซนซองมินนะครับเพลงพระคุณ 기도로 마치겠습니다. จบในการอธิษฐานด้วยกันนะครับ 하나님, ข้าแต่พระบิดา 언제부터인가 찬양은 희미해지고 감사는 메말라가는 이때 ในเวลานี้ที่การสรรเสริญนั้นลดลง และ 제 การขอบพระคุณ 모습을 นั้นเหี่ยวแห้ 다시 งไป 돌아봅니다. ข้าพระองค์กลับมามองดูข้าพระองค์อีกครั้งหนึ่ง 하나님을 은혜에 기뻐하며 감사하는 마음으로 하나님 앞에 날마다 나아가게 ขอ 하소서. ให้เราจะยืนต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ด้วยความยินดีและขอบพระคุณในทุกๆวัน 예배의 자리를 사모하고 ขอให้เรารักในที่นมัสการ 하나님을 더 알아감으로 ขอให้โดยผ่านการที่เราจะรู้จักพระองค์ 깊어지는 มากขึ้น 인생이 되게 ขอ 하옵소서. ให้ชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่ลึกซึ้งในพระองค์ 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도하옵나이다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน